จริงหรือทหารเกาหลีเหนือร่วมสงครามกับรัสเซียสถานการณ์ความขัดแย้งในเอเชียตะวันออกที่น่าจับตาช่วงนี้คือบริเวณคาบสมุทรเกาหลีและญี่ปุ่นเกาหลีใต้ได้สนับสนุนนาโต้ขยายสงครามยูเครนโดยให้กู้อาวุธเช่นขีปนาวุธต่อต้านรถถังเรเบโล ATGM และกระสุนปืนใหญ่ขนาด105มิลลิเมตรและ155มิลลิเมตรพร้อมจะเกณฑ์ทหารส่งไปสงครามยูเครนล่าสุดพลเมืองเกาหลีใต้จำนวนมากก่อม็อบเดินขบวนในกรุงโซลประท้วงรัฐบาลโดยตะโกนและทำป้ายว่าเราไม่อยากเป็นยูเครนที่2เราไม่อยากเป็นเหยื่อของสหรัฐหน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้อ้างว่าเกาหลีเหนือส่งทหารกว่า10,000 นายไปรัสเซียเพื่อร่วมในสงครามยูเครนอ้างว่าฝึกฝนการปรับตัวอยู่ที่ฐานทัพรัสเซียในตะวันออกไกลเช่นวลาดิวอสต็อก อุสซูริส คาบารอฟ และบลาโกเวชเชนพร้อมกระสุนปืนขนาด122มิลลิเมตรและ152มิลลิเมตรกว่า8ล้านนัดในข้อเท็จจริงแล้วพวกเขาคือพลเมืองชาวรัสเซียเชื้อสายยาคูเตียไซบีเรียและบูเรเตียมีต้นกำเนิดบรรพบุรุษมาจากชาวมองโกเลียและอาศัยอยู่ในไซบีเรียตะวันออกมานานหลายพันปีแล้วมีลักษณะคล้ายคลึงกับชาวเกาหลีเหนือพื้นที่นี้มีชาวรัสเซียและกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆอาศัยประมาณ 70%อีก 30% เป็นชาวบูเรียตมีประมาณ 500,000 คนหรือ 0.3% ของประชากรรัสเซียทั้งหมดที่มีชาวสลาฟเป็นประชากรส่วนใหญ่ทหารรัสเซียในดินแดนแถบนี้จึงหน้าตาเหมือนคนเอเชียพวกเขานับถือพุทธโดยประธานาธิบดีวลาดิมีร์ ปูตินจะไปพบปะพลเมืองเหล่านี้อยู่เสมอเพราะพวกเขาเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งนอกจากนี้ยังมีชาวรัสเซียเช่นชาวยาคุตคาวมีกตูวินตูวาอันไตหน้าตาคล้ายเกาหลีเหนืออีกด้วยประเมินว่าจากข้อมูลคลังแสงรัสเซียมีลูกกระสุนปืนใหญ่ขนาด115มิลลิเมตรคงเหลือเกือบ100ล้านลูกเพียงพอสำหรับใช้ทำสงครามโลกได้อีก2 ครั้งในทางเทคนิคลูกปืนใหญ่เกาหลีเหนือย่อมใช้กับกระบอกปืนใหญ่รัสเซียไม่ได้หลักการเดียวกับลูกปืนใหญ่เกาหลีใต้ก็ย่อมใช้กับกระบอกปืนใหญ่ของนาโต้ไม่ได้เช่นกันเพราะแต่ละประเทศจะออกแบบผลิตปืนใหญ่ที่มีกลไกยิงเกลียวภายในกระบอกและกระสุนแตกต่างกันเล็กน้อยเช่นที่หุ้มแจ็คเก็ตหรือจุดอื่นๆไม่สามารถใช้ลูกปืนใหญ่ของประเทศหนึ่งไปใส่กับกระบอกปืนใหญ่ขนาดเดียวกันอีกประเทศหนึ่งได้ถ้าพยายามทำกลไกภายในก็จะระเบิดกระบอกปืนแตกทันทีทหารพลปืนอีกหลายนายจะระเหยไปการอ้างว่ามีทหารเกาหลีเหนือส่งไปทำสงครามยูเครนคาดว่าเป็นกลวิธีของนาโต้ที่ต้องการนำชาวเกาหลีใต้ที่สดใหม่ไปสู้รบพร้อมกับให้กู้อาวุธกับยูเครนเพิ่มอีกเพราะยุโรปอย่างเยอรมนีกับฝรั่งเศสกลาโหมประกาศยอมรับว่าคลังถังแตกยุติข้อตกลงจะไม่ให้กู้เงินและอาวุธอีกต่อไปจึงต้องการให้เกาหลีใต้มารับภาระหนักอึ้งต่อเพราะสถานะการคลังยังพอมีเงินเหลือไม่อาการหนักเหมือนยุโรปส่วนชาวเกาหลีเหนือจริงๆเข้าไปทำงานอย่างถูกกฎหมายในรัสเซียมานานแล้วเหมือนแรงงานทั่วไปเช่นงานก่อสร้างปัจจุบันพวกเขาช่วยคนสลาฟท้องถิ่นสร้างเมืองที่ถูกทำลายในภูมิภาคดอนบาสแรงงานเกาหลีเหนือมีความอดทนและทำงานฝีมือดีบางเมืองรัสเซียสร้างใหม่แค่6 เดือนเท่านั้นตัวอย่างเมืองที่พวกเขามีส่วนร่วมสร้างอย่างน่าทึ่งคือเมืองท่ามาริอูนโปรอันสวยงามแคว้นโดเนตสามารถฟื้นตัวจากสงครามได้เร็วมากถนนที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยการทำลายล้างตอนนี้กลับมีชีวิตชีวาไม่เพียงแต่สร้างเมืองขึ้นใหม่เท่านั้นแต่ยังเจริญรุ่งเรืองกว่าอดีตแสดงถึงความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นของผู้อยู่อาศัยจากอดีตชาวยูเครนปัจจุบันพวกเขากลายเป็นชาวรัสเซียตลอดไปนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป